สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาราวิซีพีนะครับวันนี้เรามาอยู่กันใน EP 2นะครับของ Hide the Series นะครับโดยวันนี้เนี่ยจะเป็น CCG นะครับซึ่งคลิปก่อนหน้าเนี่ย EP 1เนาะก็จะอธิบายความสามารถ Hide ไว้แล้วคร่าวๆนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันได้เนาะเดี๋ยวจะแปะไว้ให้มุมบนขวานะครับก็ไปดูกันตามดูกันได้เนาะ EP 1มาส่วน EP 2เป็นในทีมของ CCG นะครับโดยเราจะใช้เป็นทีมนี้นะครับผม จูโซปามีเนี่ยถ้าใครไม่มีเนี่ยหรือไม่มีเซลล์เนาะใครไม่มีเซลล์สามารถใช้เป็นตัวของอาร์มอนแสงได้นะครับผมแต่ว่าถ้ามีเนี่ยผมแนะนำเป็นจูโซดีกว่านะครับเพราะว่ามันบัฟเพื่อนดีกว่าเนาะแล้วก็มีการวีที่ง่ายนะครับแล้วก็ข้างหลังเนี่ยเราใช้เป็นอาริมาฟาเนาะถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นมาโดเซลที่มีเซลล์ได้นะครับผมไปกันเลยเสียเวลา โอ้โห เจออีดอกเปิดคลิป พี่ขอชนะน้องได้ไหมล่ะหน้าไหนๆก็เปิดคลิปนะ ขอชนะเถอะนะ ขอชนะเธอ試し切りです痛い試し切りですโอเคว่าถ้ามีตัวฮิเดเนี่ยจะทำให้อาริมานี่ใช้แพสซีฟค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วถ้ายิ่งอาริมามีเซลล์นี่จะยิ่งง่ายขึ้นไปอีกนะครับ เพราะว่ามันเก็บแค่จูโซปลายเองสแต็กมันก็เกินแล้วเนาะนะครับสแต็กมันค่อนข้างเยอะแล้วโอเคประมาณนี้เรายอมแพ้เขาแล้วเพราะว่าเราได้โชว์วิธีการเล่นคร่าวๆแล้วนะครับไปต่อ อีดอกอีกแล้วช่วงนี้กิลอีดอกเยอะนะครับแต่แรงนี้โอเคเราไม่จำเป็นต้องยอมแพ้เนาะแรงนี้มาทักทายเขาหน่อยนะครับ試し切りです痛い試し切りです痛いตู้โซปามีนี่จะปามีดได้ง่ายมากเลยนะครับถ้าเล่นกับฮิเดะเนาะเพราะว่าเดิมทีเนี่ยจูโซก็จะมี2มีดเนาะแต่ว่าฮิเดะก็จะทำให้ตีเบิร์นได้ทำให้2มีดเนี่ยใช้ไปในเทิร์นแรกเลยนะครับโดยไม่จำเป็นต้องกด2การ์ดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันวีคศัตรูค่อนข้างง่ายเนาะต่อให้เราฆ่าเขาไม่ได้เนี่ยแต่เราสามารถเลือกวีคได้นะครับ試し切りです痛いทำมันนี้เนาะวิธีการเล่นคร่าวๆแล้วก็ด้วยความที่ฮิเดะเนี่ย CP มันเยอะเนาะเหมือนเราอธิบายไปแล้วว่ามันเล่นได้กับทุกแท็กนะครับเพราะฉะนั้นตัวมันเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของ CP อยู่แล้วขอแค่ปั้นให้สุดนะครับเท่าที่จะทำได้เนาะตัวมันก็เพียงพอนะครับสำหรับ CP ที่มันมีส่วนในเรื่องของมีน้องถามหรือมีคอมเมนต์หนึ่งนะครับถามในทาง YouTube นะครับเขาถามว่าจะไม่เล่นไอเดียองค์ชายแล้วหรอถ้าองค์ชายเขาไม่เติมอะไรเงี้ยครับผมชี้แจงตรงนี้เลยนะครับว่ายังคงเล่นอยู่นะครับแต่ว่าการรีวิวเนี่ยผมเลือกที่จะเอาของที่ดีที่สุดมารีวิวเนาะเพื่อให้เห็นประสิทธิภาพได้เต็มประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าทางวิลเลียมกับองค์ชายเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะสนิทกันนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะเคารพกันนะครับซึ่งก่อนหน้าที่องค์ชายเขาจะไปนะครับเขาก็ได้บอกวิลเลียมมาว่าฝากให้เขาเรียกอะไรนะฝากให้ผมมารีไอดีนะครับผมซึ่งตัววิลเลียมเนี่ยก็โอเคนะครับก็บอกว่าโอเคได้เลยมีอะไรก็ให้รีวิวเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นคนผมกับเพื่อนอีกคนหนึ่งใช่คำนี้ผมกับเพื่อนอีกคนหนึ่งในองค์กรเนาะเป็นคนที่จะคอยสัญญกรรมนะครับภาษาในองค์กรผมคือคำว่าสัญญกรรมหมายถึงการที่จะทำพัฒนาตัวละครนะครับพัฒนา ID เนาะพัฒนาไอวิลเลียมแล้วก็องค์ชายเนาะทั้ง2 ID เลยซึ่งทางวิลเลียมเขาก็โอเคนะครับปล่อยให้ผมสามารถเข้ามารีวิวอะไรก็ตามใน ID เขาได้เต็มที่นะครับนั่นคือที่มาเนาะไม่ใช่ว่าเราจะเลิกเล่นนะครับแต่ว่าเราเลือกที่จะรีวิวให้สิ่งที่ดีที่สุดเนาะนะครับ試し切りです痛い試し切りですเนี่ยครับจะสังเกตได้ว่าถ้าเป็น CCG ที่เล่นฮิเดะคู่กับตัวของจูโซฟานี่มันจะปาโจมตีได้บ่อยมากนะครับถึงจะเป็นเป้าเดี่ยวก็ตามแต่ว่ามันเป็นเป้าเดี่ยวที่
ปลาแล้วปลาอยู่ปลาต่อนะครับเพราะฉะนั้นตัวมันค่อนข้างที่จะซินเนอร์จีนะครับทำงานเข้าขากันได้ดีนะครับสำหรับตี TCG เนาะมันไม่เหมือนนะ RO ที่แบบแรงใครแรงมันนะครับแต่ว่า TCG มันจะเน้นความเข้าขากันเนาะตัวหนึ่งตีเสร็จตัวหนึ่งแพสซีฟตัวหนึ่งไหลประมาณนี้นะครับส่วน EP หน้าเนี่ยก็ต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นอันเทเนาะหรือว่าไม่มีองค์กรนะครับแต่คิดว่าน่าจะทำไม่มีองค์กรก่อนเพราะว่าอันเทตัวนี้ค่อนข้างเล่นยากเนาะนะครับแต่ไม่ต้องห่วงครับตัวมันไปได้ทุกแท็กแน่นอนครับจากที่ลองเนาะไม่ว่าจะแท็กไหนก็ตามแต่อยู่ที่ว่าชนะไหมอันนี้คืออีกเรื่องหนึ่งนะครับไปได้ทุกแท็กแน่นอนแต่ชนะไหมนี่คืออีกเรื่องหนึ่ง楽しみですจะเห็นว่าจูโซขนาดไม่ได้ใส่ของดาเมจนะครับแต่ทำดาเมจได้ถึง3 ล้าน 8เลยนะเพราะว่ามีฮิเดะบัฟเนาะฮิเดะบัฟเนี่ยค่อนข้างที่จะ OP นะครับมันเพิ่มสเตตัสค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็เพิ่มความเสียหายที่ทำด้วยอะไรอย่างงี้ครับยอมแพ้ช่วงนี้กดเจอโซดิกนะเขาก็จะยอมแพ้กันบ่อยนะครับผมส่วนใครถ้าเป็นสมาชิกอีดอกกดยังไม่ตำนานเนาะกดเจอองค์ชายกดเจอวิลเลียมก็ไม่ต้องรีบออกนะครับเขาอาจจะตีบ้างอะไรบ้างแต่ว่าเขาสุดท้ายเขาก็จะยอมให้เนาะไม่ต้องรีบออกนะครับอันนี้แจ้งสมาชิกไว้ส่วนมีข่าวสารมาก็คือพรุ่งนี้นะครับก็คือวันศุกร์เนาะน่าจะมีการอัปเดตนะครับเป็นการอัปเดตที่ต้องเรียกได้ว่าตอนนี้เกมเราเนี่ยตามเบเดอร์เชนทันแล้วเนาะการอัปเดตหลายๆอย่างเนี่ยเลยค่อนข้างที่จะดีนะครับใช้คำว่าค่อนข้างที่จะดีเลยอย่างเช่นครั้งนี้เนี่ยถ้าจะไม่ผิดเนี่ยจะมีการซูมเข้าออกของแมปได้กิจกรรมตีฐานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะมีประโยชน์นะครับ楽しみですประมาณนี้นะครับผม痛いเนี่ยครับเล่นง่ายๆครับถ้าเจอ CCG เนาะแล้วเราเปิดก่อนก็เล็งตัวสีแดงนะครับเพราะจริงการที่จูโซมันไปตีตัวสีแดงเนี่ยมันจะเป็นข้อได้เปรียบที่สุดแล้วนะเพราะว่าได้วีเพิ่มด้วยนะครับแล้วก็แรงด้วยแล้วสตันก็จะปาอีกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเจอตัวสีแดงเนี่ยแล้วเล่นจูโซเนี่ยผมบอกเลยว่าได้เปิดก่อนคือชนะได้แทบไม่มีปัญหาครับนอกจากเจอทาทาระเจอเคียวนะครับจูโซขอให้จูโซได้ปลาพอแล้วจูโซเนี่ยมันไม่โกหลุมดำเนาะเพราะว่าการที่มันจะเพิ่มเม็ดวีคเนี่ยมันมาจากมาจากแพสซีฟของมันเองนะครับไม่ได้เป็นแพสซีฟจากการกดการ์ดเนาะเป็นแพสซีฟจากตัวละครเพราะฉะนั้นเนี่ยจูโซไม่โกหลุมดำนะครับส่วนถ้าใครเล่นอาร์มอนเนาะถ้าใครเล่นอาร์มอนเนี่ยวิธีการกดการ์ดก็จะเป็นฮิเดะเสร็จแล้วกดจูโซแดงนะครับเพราะจูโซแดงก็จะปาดหมู2ทีเนาะอีกฝ่ายก็จะโลละแล้วอีกใบหนึ่งก็จะเป็นอาริมาเขียวนะครับผมจริงๆถ้าใครมีเซลเนี่ยระหว่างจูโซปาด2 รอบและอาริมาปาบอลหลังจากตีเสร็จเนี่ยก็คาดว่าน่าจะมีตัวแตกแล้วเดี๋ยวจะลองให้ดูเนาะเดี๋ยวจะลองให้ดูโอเคเดี๋ยวลองให้ดูดีกว่าเพื่อความชัดเจนนะครับผม楽しみです痛い痛い楽しみです痛いสังเกตว่าต่อให้จูโซมีต่อให้คุณมีตายเกิดมีฮิเดะนะครับจูโซมันปาเรื่อยๆครับแล้วถ้ายิ่งมีเซลล์อาริมาผมบอกเลยว่าปาล่วงหมดครับมันเป็นเซลล์ที่ราคาแพงนะครับพูดถึงเนาะเป็นเซลล์ที่ตอนนั้นมากับกิจกรรมก็หายากน้อยคนที่จะมีนะครับแต่ถ้าไม่มีเนี่ยการกดสกิลของอาริมามันก็ยังดีอยู่นะครับแต่อย่างที่บอกครับอาริมามันทุกตัวเนาะตัวดาเมจเนี่ยถ้าตัวไหนมีการหลุมดำเนี่ยควรจะสุ่มจนกว่าจะได้การหลุมดำนะครับผมสาเหตุเพราะถ้าตัวดาเมจโดนหลุมดำเนี่ยมันค่อนข้างมีปัญหานะครับ殺しに来なさい痛い
ดูวันเทเนาะทีมถึกทีมนี้เราไม่ได้แรงมากนะครับแต่มันเป็นดาเมจที่มาเรื่อยๆเนาะมันดูทีมถึกว่าทีมสภาพทีมจะเป็นยังไงนะครับไม่ใช่สังเกตได้ว่าอาริมะมันแรงมากนะครับการที่มีฮิเดะอยู่เนี่ยต่อให้ไม่ใช่เป็น RO ล้วนเนาะเพราะว่าขออภัยถ้าต่อให้ไม่ใช่ CCG ล้วนนะครับแต่ว่าตัวฮิเดะอย่าลืมว่ามันก็เป็นตัวอะไรก็ได้แท็กอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวมันก็ CCG นะครับผมเพราะฉะนั้นใครยังลังเลอยู่ว่าจะเปิดหรือไม่เปิดเนาะอันนี้ก็เป็นคลิปของ CCG ละให้ชาว CCG ตัดสินใจว่าควรเปิดไหมนะครับผมเดี๋ยวจบตอนนี้เดี๋ยวจะลองไปเปลี่ยนเป็นใช้อาร์มบางแสงนะครับผม痛いเราจะลองเปลี่ยนเป็นใช้อาร์มบางแสงเนาะในคลิปเดียวเลยนะครับจะได้ดูแบบง่ายๆคลิปเดียวจบพลังจะเยอะกว่าด้วยนะครับเพราะว่าตัวอาร์มอน CP ยังคงเยอะกว่าจูโซปามีดนิดนึงนะไม่เยอะมากถ้ามีเซลล์เท่ากันเนาะถ้ามีเซลล์เท่ากันมาดูว่าถ้าเป็นอาร์มอนจะเล่นยังไงนะครับผมโอเคกดยอมให้ผมตีหน่อยโอเคเจอมูนไนท์นะครับแต่คนนี้เรายอมให้เนาะเหมือนเดิมครับมาอันนี้ตัวจูโซโดนติดหลุมดำเนาะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับปาด1ครับสังเกตว่ามันแรงมากเลยนะครับในปาด2นะครับแล้วก็อาริมาปาดนี่คือล่วงนะครับผมเห็นไหมมันเล่นง่ายเหมือนกันนะครับการที่มีอาร์มอนเนี่ยเนาะแต่ว่าก็ต้องมีจูโซเนาะแต่ถ้าไม่มีอาร์มอนเนี่ยใช้เป็นจูโซปามีดเนี่ยมันจะสามารถวีคได้1ตัวเนาะแล้วก็ตอนเนี้ยนักคาเนกิหน้ากากเนี่ยมันไม่ค่อยมีในเมตาแล้วมันโอกาสที่จะโดนล้างวีคเนี่ยมันน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถวีคตัวดาเมจเขาได้นะถ้าเราไม่มั่นใจว่าเราจะปิดเขาได้เนาะเพื่อความปลอดภัยประมาณนี้บางคนอาจจะคิดว่าอาร์มอนเนี่ยมันดูเล่นง่ายนะเพราะอาร์มอนมันมีโดดเปิดเทิร์นแล้วจูโซปาดหนึ่งนะครับแต่จากที่ผมลองในคนที่ของพอๆกันเนาะปามี่เนี่ยจะมีภาษีดีกว่านะครับเพราะว่าการที่โจโซกระโดดปาดอย่างเงี้ยแล้วถ้าโจโซติดหลุมดำแล้วเจอทีมที่มันพลังพอๆกันเนี่ยดาเมจมันจะไม่เข้าเนื้อเขามากนะและปาบอลมันจะเข้าน้อยนะครับผมสู้เราไปใช้การวีคให้1ตัวเนี่ยแล้วปาทีให้ตายสัก1ตัวดีกว่านะครับจุดเด่นของปาล์มมีดมันได้ใช้ตรงที่มันยิ่งมีสตันยิ่งมีวีเท่าไหร่ก็ยิ่งได้ปามีดถี่ขึ้นเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นดีกว่านะครับผมแนะนำนะครับว่าเราอย่าไปมองว่าทีมนี้เล่นง่ายทีมนั้นเล่นง่ายแนะนำว่าเลือกจากการที่ตัวละครมันมีประโยชน์สูงสุดมันจะดีกว่านะครับถ้าเรามีทางเลือกเนาะไปเลือกทางที่มันมีประโยชน์สูงสุดดีกว่าอาจจะเล่นยากกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับแต่ว่าในเหตุการณ์สถานการณ์จำเป็นมันมีประโยชน์กว่าผมแนะนำว่าไปเล่นทางนั้นดีกว่านะครับกดสักประมาณ2 ตานะครับอีกสักโอเคเจอโซดิงั้นก็อีกตาหนึ่งเนาะถ้าเขาไม่ยอมแพ้นะแต่ถ้าเขายอมแพ้ก็เดี๋ยวแถมให้อีกตาหนึ่งนะครับผมคลิปยาวไม่เป็นไรเนาะขอให้คนที่ดูเนี่ยได้ข้อมูลที่ดีที่สุดแล้วกันนะครับผมต่อไปนี้คลิปจะยาวนิดนึงเนาะชี้แจงไว้เลยก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับเราพยายามจะทำข้อมูลให้ได้เยอะที่สุดเนาะให้เห็นภาพเต็มนะครับ
เราสามารถจริงๆทีมที่มีฮิเดะผมบอกเลยว่าถ้าเปิดก่อนเนี่ยโอกาสชนะมันสูงมากครับมันเพิ่มขึ้นสูงมากจากเดิมแล้วถ้าในเซิร์ฟนอกเนี่ยทีมที่จะป้องกันฮิเดะได้เนี่ยมันก็คือทีมอันเทคุนะครับอันเทคุที่มีตัวละคร1 ปีทั้ง2ตัวเนาะก็คือโทกะกับคาเนกินะครับแต่ว่าถ้าคุณปั้นอันเทคุไม่แน่นเนี่ยมันก็ยืนไม่ไหวนะครับอันนั้นมันเป็นเคสที่กรณีคุณเป็นเมนอันเทคุแบบจ๋าๆเนาะแล้วเล่นทีมอื่นอันนั้นเนี่ยมันก็สามารถต้านฮิเดะได้นะครับถึงขนาดที่ว่าโนโรเนี่ยหายไปไม่ได้หายไปจากเมตาลดน้อยลงจากเมตาเลยนะครับเพราะว่าทีมมันอึดเกินนะครับแล้วโนโรมันตีไม่ได้แรงขนาดนั้นเนาะถ้าอีกฝ่ายมีเกาะหนามีลดดาเมจเยอะนะครับไว้เดี๋ยวถึงเวลานั้นแล้วเดี๋ยวผมจะมาเทสให้ดูเนาะทีมอื่นว่าทีมอื่นมันสู้กับ RO เป็นยังไงนะครับอันเทตอนนี้ค่อนข้างที่จะเล่นยากอันนี้ผมบอกเลยนะครับมันเล่นยากเพราะว่าตัวมันตีใครไม่ค่อยเข้าแล้วนะครับตัวเริ่มมีลดดาเมจกันเยอะมีป้องกันคีต้านคีเยอะนิชิกิก็ตีไม่เข้านึกออกไหมครับเพราะนิชิกิมันแรงจากการที่มันคีเนาะถ้าโดนต้านคีแบบแรงๆป้องกันคีเยอะๆก็คียากคีเบานะครับประมาณนี้มันก็เท่ากับว่าจะมีแค่โนคูกเนาะซึ่งโนคูกเนี่ยถ้าอีกฝ่ายมีลดดาเมจเยอะเนี่ยโนคูกก็ตีเข้ายากนะครับซึ่งมันบอกเราว่ามันเป็นเล่นยากนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะดูพร้อมกันเลยว่าอันเทที่มีฮิเดะเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับจะเล่นได้ไหมนะครับถึงจะเป็นไอดีวิลเลียมผมบอกเลยว่าถ้าไม่มีฮิเดะเนี่ยก็สู้คนที่เป็นเมน RO พลังระดับ 1-3 ปลายๆ 1-3 กลางๆก็สู้ยากแล้วนะครับต่อให้เป็นแค่เมนอันเทแต่ไอดีวิลเลียมหรือไอดีองค์ชายก็ตามนะครับสู้ยากครับแต่ถ้ามีฮิเดะเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมประมาณนี้เนาะสำหรับตัวละครฮิเดะในพาร์ทของ CCG นะครับผม EP 2ส่วน EP 3เนี่ยเป็นตัวอะไรก็ไว้เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าจะเป็นทีมไหนลองคอมเมนต์เถียงพูดคุยถกเถียงกันได้นะครับว่าอยากเป็นอันเทคุอยากเป็นไม่มีองค์กรนะครับผมแต่ว่าในช่วงที่ตู้ไม่มีองค์กรเนี่ยตู้คิดมัดเข้ามาเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นพาร์ทของไม่มีองค์กรได้1ตัวนะครับก็คือพาร์ทที่มีลิเซเนาะเราจะลองทีมที่มีลิเซและทีมที่ไม่มีลิเซเลยมาเปรียบเทียบกันว่าลิเซเนี่ยมันเก่งไหมนะครับในทีมที่ฟูไม่มีองค์กรเนาะยกเว้นข้างหลังอาจจะใช้เป็นอาริมะนะครับเพราะว่ามันจะไม่มีองค์กรที่ยืนหลังได้นะครับผมประมาณนี้ไว้เจอกัน EP หน้าสำหรับ PDA The Series ครับผมไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ